วัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะเรียนรู้การออกเสียงภาษาอังกฤษนะคะก็หลายๆคนก็ถามว่าทำไมภาษาอังกฤษมีเสียง S เยอะจังเลยไม่ใช่เยอะจังเลยนะคะเยอะมากด้วยเพราะว่าการออกเสียง S ไม่ใช่แค่คำศัพท์ลงท้ายด้วย S เราจะอ่าน S นะคะมากกว่านั้นนะคะ1คือลงท้ายด้วย S เช่น glass ไม่ใช่ glass นะคะ box ลงท้ายด้วย X ไม่ใช่อ่านว่า box แต่ต้อง box six นะคะลงท้ายด้วย CE นะคะก็อ่าน S เหมือนกันเช่นหน้าคือเราเรียกว่า face ไม่ใช่ face นะคะ face นะคะแล้วก็ลงท้ายด้วย SE จากคำว่า sense ไม่ใช่ sense จำเอาไว้นะคะมี4ตัวนะคะที่ออกเสียง S S C E S E กับ X นะคะอันนี้คือเราต้องออกเสียง S สำหรับวันนี้